สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับเป็นขวดปั๊มครับพลาสติกใสซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้วนี่คือเก็บมาจากขยะจริงๆเลยครับตัวนี้ก็จะนำมาทำของใช้กันครับของใช้ในครัวเรือนของใช้ในบ้านครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดปั๊มขวดแชมพูครับผม